การภาวนานะต้องช่วยตัวเองใครก็มาช่วยเราไม่ได้มาภาวนาแทนเราไม่ได้ต้องอดทนเอาภาคเพียรพอเรารู้หลักของการปฏิบัติเราก็ทำให้มากภาวนาอย่ามัวแต่คิดมากว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเริ่มต้นทำอะไรไม่เป็นพุทโธพุทโธไปหายใจไปอะไรอย่างเงี้ยเริ่มลงมือก่อนเริ่มเดินก่อนเราภาวนาแล้วเราจะเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดอย่างเราหัดภาวนาใหม่ๆเราก็จะไปนั่งเพ่งเอาถ้าเราเฉลียวใจเราก็รู้ว่ามันไม่ถูกนะไปนั่งเพ่งจิตใจก็อึดอัดร่างกายก็เครียดบางคนเพ่งมากคอเคล็ดเลยภาวนาจนคอเคล็ดหลังยอกแข้งขาเดี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งเฉยๆนั่งดูไปเพ่งซะแทบจะพิการที่แรกเราลงมือทำก่อนนะแล้วเราค่อยสังเกตสิ่งที่ผิดทำกรรมฐานอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เอาที่เราถนัดนะเราค่อยดูที่ทำอยู่นี้มันถูกหรือมันผิดใช้ความสังเกตเอาอย่างหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อก็ใช้สังเกตเอาถ้าทำอย่างนี้แล้วสติที่ยังไม่เกิดมันเกิดได้บ่อยได้เร็วขึ้นมันก็ดีก็ถูกทำแล้วมันก็นิ่งว่างสว่างอยู่เฉยๆเป็นเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยแล้วก็ดูโอ้พระพุทธเจ้าสอนนะกายนี้ใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทำไมเราภาวนาแล้วมันดูเที่ยงจิตใจเราดูเที่ยงสงบสบายอยู่งั้นดูแทนที่จะเห็นว่ามันทุกข์นะก็เห็นว่ามันเป็นสุขนะแทนที่จะเห็นว่าเราบังคับไม่ได้กลายเป็นเราบังคับได้เราอยากสงบอยู่นานแค่ไหนเราก็สงบอยู่งั้นนะงั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนถึงสิ่งที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่เราภาวนาแล้วมันเที่ยงมันเป็นสุขมันเป็นอัตตาสังเกตอย่างเนี้ยแล้วเราจะพบว่าต้องทำอะไรผิดแน่นอนค่อยๆสังเกตเอาว่ามันผิดตรงไหนช่วงเวลาที่สังเกตได้ดีที่สุดนะง่ายที่สุดนะว่าเราผิดตรงไหนก็คือตอนที่ตื่นนอนใหม่ๆตอนที่เราตื่นนอนมาเนี่ยใจเรายังไม่มีมารยายังไม่ได้เป็นนักปฏิบัติมันเป็นคนธรรมดาตื่นขึ้นมาจากตอนหลับแล้วพอเราคิดว่าวันนี้เราจะภาวนาไงดีเนาะพอคิดเท่านั้นนะจิตมันจะเริ่มปรุงแต่งการปฏิบัติขึ้นมาจะไหลไปตามความเคยชินอย่างเวลาเราปฏิบัติเราภาวนาเราไปเพ่งหรือเราไปไหลไปอยู่ในความว่างอะไรเงี้ยพอมันชินอย่างนี้พอเราคิดถึงการปฏิบัติเนี่ยจิตมันจะไหลไปตามความเคยชินเวลาภาวนานะเคยบังคับกายบังคับใจพอคิดถึงการภาวนาก็เริ่มบังคับกายบังคับใจบางคนภาวนานะแต่ทำใจให้นิ่งให้ว่างพอคิดถึงการภาวนาก็ดัดแปลงจิตใจให้นิ่งให้ว่างตัวนี้เป็นความปรุงแต่งทั้งสิ้นหน้าที่เรารู้ทันว่าเนี่ยจิตมันปรุงแต่งแล้วนี่ถ้ามันปรุงแต่งจนชินเราไม่รู้ว่าปรุงแต่งเราคิดว่าเนี่ยเราปฏิบัติอย่างนี้ดีแล้วถูกแล้วงั้นเวลาตื่นนอนเนี่ยหัดสังเกตรู้กายรู้ใจไปนะถ้าเมื่อไหร่มัน
ตื่นขึ้นมาแล้วมันคิดว่าจะปฏิบัติยังไงดีนะจิตมันจะเริ่มปฏิบัติมันจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้ให้เรารู้ทันตรงนี้แหละแล้วเราจะแก้ไขสิ่งที่เราติดอยู่ได้อย่างเราเคยติดนะส่งจิตเคลื่อนออกไปดูรูปไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายหรือส่งจิตเคลื่อนไปคิดนะมันเคยชินอย่างนี้พอเราคิดถึงการปฏิบัติปุ๊บจิตก็เพ่งเลยนะถ้าเราเคยทำกรรมฐานอย่างเราเพ่งไฟเพ่งพระพุทธรูปอะไรเงี้ยจนชินทันทีที่คิดเรื่องการปฏิบัตินะจิตมันจะถลำลงไปเพ่งสิ่งที่มันเห็นนะมันถลำลงไปมันเคยชินยังไงมันก็จะไหลไปอย่างนั้นนะถ้าชินจนกระทั่งดูไม่ออกนะมีปัญหานี่จะดูให้ออกก็ดูตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ทันจะปรุงตอนตื่นปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันปรุงนะตรงนี้เป็นจุดเป็นนาทีทองเลยที่จะสังเกตสิ่งที่เราติดข้องอยู่งั้นการปฏิบัตินะต้องเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนปฏิบัติรู้ทันจิตรู้ทันใจของตัวเองไปดูเรื่อยๆไปถึงวันหนึ่งเราก็จะชนะมารตัวแรกคือตัวกิเลสมารถ้ามองลงไปในปฏิจจสมุปบาทในปฏิจจสมุปบาทมีมารทั้ง5ตัวอยู่ในตัวเราเองนี่เองมีมารครบเลยตัวอวิชชาเป็นปัจจัยของสังขารตัวอวิชชาเนี่ยเป็นตัวกิเลสมารสังขารคือความปรุงดีปรุงชั่วปรุงความว่างปรุงการไม่ปรุง3อย่างปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารตัวนี้คืออภิสังขารมารตัวปรุงมีกิเลสมีอวิชชาอยู่นี่กิเลสมารก็ปรุงสังขารขึ้นมาทำให้แต่งเรื่องดีๆแต่งเรื่องชั่วๆหรือพยายามจะไม่แต่งนี่คือตัวอภิสังขารมารตัวนี้ตัวร้ายนะอย่างเรานักปฏิบัติเราคิดว่าต้องดีตรงที่คิดว่าจะต้องทำให้ดีนั่นแหละพยายามปรุงปุญญาภิสังขารขึ้นมามันก็เป็นมารตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าปรุงดีก็ดีกว่าปรุงชั่วปรุงชั่วก็เป็นมารเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไปปรุงดีนะยังมีโอกาสที่จะพัฒนาจิตใจต่อไปได้ถ้าปรุงชั่วไม่พัฒนาแล้วลำบากนี่สังขารนะเป็นปัจจัยของวิญญาณตัววิญญาณนั่นนะตัวเทวปุตตมารตัวเนี้ยเนรมิตรูปนามขันธ์ห้าขึ้นมาได้วิญญาณเป็นปัจจัยของนามรูปวิญญาณมันก็คือตัวเทวปุตตมารนี่เองเป็นปัจจัยของนามรูปนามรูปคือตัวขันธมารนี่มันทำงานไปพอมีรูปมีนามจิตเข้าไปปรุงแต่งไปยึดถือไปทำงานตัวทุกข์มันก็เกิดตัวทุกข์ชาติชรามรณะตัวนี้คือตัวมัจจุมานทำลายเราในจุดสุดท้ายพบที่มีอยู่มันทุกข์มันทนอยู่ต่อไปไม่ได้มันก็แตกสลายไปหน้าที่ของมัจจุมานทำให้ตายไม่ได้ตายเฉพาะร่างกายนี้เกิดมาแล้วหลายสิบปีตายไม่จำเป็นหรอกปรุงพบภายในจิตใจเราเนี่ยนะรู้ไม่ทันก็ตายแล้วพบที่ดีก็ตายไปเกิดพบที่ชั่วพบที่ชั่วตายไปก็เกิดพบอย่างอื่นวุ่นวาย
เฝ้ารู้เฝ้าดูนะมันอยู่ในตัวเรานี้ทั้งหมดอะธรรมะฝึกมากๆเรียนรู้มากๆจะรู้คุณค่าของพระพุทธศาสนาอย่างพวกเราอยู่ในวัดสวนสันติธรรมนี่สัตว์เยอะมีนกมีสัตว์นานาชนิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเช้ามาก็เสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรนะระงมไปหมดจนถึงกลางค่ำกลางคืนไม่ขาดจากเสียงของสัตว์ไปดูสัตว์นะโอ้มันน่าสงสารนะจากสัตว์เนี่ยมันทำกรรมอะไรไว้เนาะมันมาเป็นสัตว์สังเกตไปจิตของสัตว์เนี่ยมันยืนพื้นด้วยโมหะมันหลงจิตหลงตายไปมาเป็นสัตว์จากคนไปเป็นสัตว์เนี่ยไม่ยากเลยแต่จากสัตว์กว่าจะขึ้นมาเป็นคนเนี่ยยากมากเพราะสัตว์มันมีโมหะเยอะอย่างเราดูมันน่ารักน่าชังอะไรนะจริงๆมันน่าสงสารสัตว์ส่วนใหญ่ตายแล้วไปอบายเพราะมันประกอบด้วยโมหะตกนรกบ้างอะไรบ้างกว่าจะพัฒนาการขึ้นมาเป็นคนได้ลำบากมากเป็นคนแล้วเนี่ยกว่าจะได้เจอพระพุทธศาสนานะก็ลำบากเจอพระพุทธศาสนาแล้วจะมีศรัทธาที่จะเข้ามาฟังมาเรียนก็ยากอีกมีศรัทธาเข้ามาฟังมาเรียนลงมือปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติให้ถูกก็ยากอีกแล้วปฏิบัติถูกแล้วจะให้เกิดมรรคเกิดผลก็ยากอีกแล้วเพราะงั้นอย่าไปปล่อยตัวให้ตกต่ำลงไปตกต่ำลงไปเป็นสัตว์เป็นอะไรนะลำบากเวียนอยู่ในอบายนานครูบาอาจารย์ท่านก็เคยเล่านะอันนี้หลวงพ่อไม่ได้ฟังเองหรอกท่านสิ้นไปก่อนหลวงพ่อจะเกิดซะอีกท่านบอกท่านเคยเกิดเป็นหมาทั้ง500 ชาติเนี่ยซ้ำอยู่นะกว่าจะค่อยกระเถิบขึ้นมาเวลาลงเร็วนะอย่างท่านพระนนท์ในประวัติท่านเคยทำบุญกับพระที่ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็ตั้งความปรารถนาและขอให้มีรูปงามเกิดมาเลยรูปงามมากทุกชาติเลยนี่มีรูปงามนะกิเลสมันยังไม่ได้ลดได้ละก็ไปทำผิดศีลไปเป็นชู้กับเขาอะไรออกตายไปตกนรกอยู่ตั้งนานจากนรกนะขึ้นมาเป็นอสุรกายมาเป็นเปรตสุดท้ายมาเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวเกิดเป็นวัวรูปหล่อเพราะบุญที่อธิษฐานขอให้รูปงามยังให้ผลอยู่ถ้าเป็นวัวรูปหล่อเวลาเทียมเกวียนไปไหนมาไหนนะวัวสาวๆมันคอยวิ่งตามเจ้าของก็รำคาญนะจับตอนเลยท่านบอกท่านถูกตอนอยู่นับชาติไม่ถูกเลยนะเป็นอย่างนั้นมาเป็นคนนะท่านก็เป็นกระเทยนะท่านบอกท่านเป็นกระเทยอยู่อีกตั้งนานกว่าจะกลับมาเป็นคนสมบูรณ์เหมือนเดิมวนเวียนไปตั้งนานแสนนานนะเพื่อจะกลับมาอยู่ที่จุดเดิมได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นี่บุญของท่านสะสมมาพอนะได้เจอพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติอะไรนะท่านพ้นไปนี่กว่าจะได้เป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายการเป็นมนุษย์นะเป็นของยากเป็นมนุษย์แล้วจะอยู่ในยุคที่มีพระพุทธศาสนาก็ยากนานๆจะเกิดพระพุทธศาสนาสักครั้งหนึ่งในเวลาอันยาวนานนะอย่างตลอดเวลา91 กัปที่ผ่านมานะมีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง
ชื่อพระวิปัสสีแล้วก็เว้นไป60 กัปนะมีพระพุทธเจ้าอีก2 องค์ชื่อพระสิกขีกับพระเวสสภูแล้วเว้นมา30 กัปนะถึงแม้ถึงกัปของเราเนี่ยเหมือนกว่าที่จะมีพระพุทธเจ้าสักองค์หนึ่งเนี่ยนานมากเลยแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ไม่นานที่อยู่ไม่นานเพราะมันฝืนกระแสโลกมากโลกมันจะไหลตามกิเลสธรรมะของท่านมันฝืนโลกฝืนกิเลสฝืนความเคยชินของสัตว์มันจะดำรงอยู่ไม่นานอย่างพระพุทธเจ้าเก่าๆนะพระสิกขีพระเวสสภูอะไรพวกนี้พอท่านปรินิพพานแล้วนะพระรุ่นหลังไม่สามารถสืบทอดศาสนาต่อได้แล้วศาสนาก็สิ้นไปพร้อมๆกับสาวกรุ่นที่พระพุทธเจ้าสอนไว้มายุคเราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านมีปัญญามากมีความสามารถมากนะท่านสอนเนี่ยศาสนาเราสืบทอดมาตั้งหลายเจเนอเรชันแล้วแต่ถ้าคิดดูก็แค่ 2,000 กว่าปีช่วงเวลาที่ไม่มีพุทธศาสนานั้นมากกว่านับไม่ถ้วนงั้นการที่เราจะเกิดมาในยุคที่ยังมีพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องยากนี่เรามาดูสิในบ้านในเมืองศาสนาพุทธเป็นศาสนาของคนส่วนน้อยมาตลอดนะเพราะเป็นศาสนาที่พึ่งตัวเองไม่ได้พึ่งสิ่งอื่นไม่ได้พึ่งเทวดาพึ่งอะไรการพึ่งตัวเองนะคนส่วนใหญ่ไม่อยากทำอยากจะพึ่งคนอื่นงั้นการที่จะต้องอดทนภาคเพียรร่ำเรียนอะไรนะทำไม่ไหวที่ทำไม่ไหวเพราะไม่อยากจะทำพวกหนึ่งนะไม่มีโอกาสเจอพระพุทธศาสนาเลยอย่างคนในหลายๆประเทศนะไม่รู้จักพุทธศาสนาคนในเมืองไทยรู้จักพุทธศาสนาเคยเห็นพระธรรมะก็มีนะตามหนังสือตามโทรทัศน์แต่ก่อนก็มีธรรมะนี่แต่ไม่สนใจเนี่ยขนาดเจอพระพุทธศาสนาแล้วนะซึ่งเจอได้ยากนะวันเวลาที่มีพุทธศาสนามีน้อยเมื่อเจอแล้วก็ยังไม่เอาไม่สนใจจะศึกษาเล่าเรียนนี่ศึกษาอยากสนใจนะอยากศึกษาเล่าเรียนเนี่ยไม่รู้จะเรียนยังไงนี่ก็เป็นปัญหาขาดครูบาอาจารย์ที่เชื่อถือได้ก็ลำบากเราจะเห็นหลายๆคนอยากปฏิบัตินะเข้าวัดเข้าสำนักปฏิบัติที่โน้นที่นี้ภาวนาแล้วบ้าไปตั้งเยอะตั้งแยะเพี้ยนไปตั้งเยอะตั้งแยะนี่ขนาดได้เกิดในยุคที่มีพระพุทธศาสนามีศรัทธาที่จะปฏิบัติเข้ามาเล่าเรียนยังไม่ได้ครูบาอาจารย์ที่สอนได้ถูกต้องงั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเมื่อเจอครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยที่จะลงมือปฏิบัติตามจนกระทั่งได้ผลลดละกิเลสได้พ้นทุกข์ได้เหลือนิดเดียวจากคนที่ปฏิบัติจำนวนมากคนที่ได้ธรรมะก็มีจำนวนน้อยเพราะงั้นมันยากแสนยากนะในเส้นทางนี้ยากตั้งแต่จะได้เป็นมนุษย์หรือเปล่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้เป็นมนุษย์ต้องมีศีลนะอย่างน้อยมีศีล 5เป็นมนุษย์เนี่ยบางทีเป็นมนุษย์ซึ่งมีโมหะมากนะก็เรียกเกิดมาเรียกเป็นเขาเรียกอะไรนะทวิเหตุกะเกิดด้วยอโลภาโทสะแต่ว่าพื้นจิตเนี่ยมีโมหะเยอะพวกนี้ถึงจะมีศรัทธาแค่ไหนถึงจะเจอครูบาอาจารย์ดีแค่ไหนพวกนี้ก็เรียนไม่สำเร็จเพราะจิตมันเต็มไปด้วยโมหะพอลงมือภาวนาก็หลับเลยอย่างนี้นะหรือฟุ้งซ่านไปเลยไม่สามารถรวมจิตรวมใจให้ตั้งมั่นขึ้นมาได้ในตำราเขาสอนว่าถ้าพวกด้วยเหตุกะเนี่ยเกิดด้วยเหตุสองเนี่ย
จะเข้าฌานไม่ได้มารุ่นพวกเราดูสิคนเข้าฌานได้มีสักกี่คนแต่มันไม่จำเป็นว่าต้องเข้าฌานหรอกถ้าสามารถเจริญวิปัสสนาได้เนี่ยแสดงว่าเกิดด้วยเหตุสามเกิดด้วยอาโลภะอาโทสะอาโมหะงั้นถ้าเราสะสมโมหะมากๆนะหรือซึมหลงฟุ้งซ่านตลอดเวลาถึงเจอพระพุทธเจ้าเองก็ไม่สำเร็จหรอกใช้ไม่ได้เห็นไหมมันยากนะมันมีเงื่อนไขมากมายเลยกว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่พร้อมจะเรียนธรรมะเราพร้อมแล้วในยุคนั้นไม่มีธรรมะให้เรียนก็ยุ่งไปอีกนะในขณะนี้ในยุคนี้นะธรรมะของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่นี่เราบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วท่านให้ใช้พระธรรมพระวินัยเป็นศาสดาแทนเราก็ศึกษาพระธรรมพระวินัยดูธรรมะมันก็ยากเหมือนกันนะตอนที่หลวงพ่อภาวนาเนี่ยเราเป็นเด็กๆท่านพ่อหลีท่านสอนให้หายใจเข้าพุทออกโทเราก็ทำแต่เราไปต่อไม่เป็นก็พยายามช่วยตัวเองตอนนั้นยังไม่เจอหลวงปู่ดุลพยายามช่วยตัวเองด้วยการไปนั่งอ่านพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกตัวพระไตรปิฎกมี45เล่มนะตอนนั้นชุดนั้นมี45เล่มบางรุ่นเขาก็พิมพ์ตั้ง80เล่มนั่งอ่านอยู่นั่นแหละอ่านนะอ่านรอบที่1ไม่รู้เรื่องรอบที่2รอบที่3อ่านหลายรอบจับหลักไม่ได้ไม่รู้ว่าจะเริ่มภาวนายังไงตำราเต็มตู้เลยแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนมาเจอหลวงปู่ดุลท่านชี้เข้ามาที่จิตให้เริ่มต้นการปฏิบัติที่จิตตัวเองนั่นแหละไม่ได้เริ่มที่อื่นหรอกตรงนี้คล้ายๆมีธรรมะเปรียบเทียบธรรมะนะเหมือนพระไตรปิฎกเต็มตู้แต่เราเปิดตู้ไม่ได้เราไม่มีกุญแจหลวงปู่ดูลท่านให้กุญแจของการภาวนาก็คือจิตนั่นเองท่านให้ฝึกที่จิตที่ใจตัวเองการฝึกจิตมี2อย่าง1ฝึกจิตให้มันมีความตั้งมั่นมีกำลังมีเรี่ยวมีแรงอันนี้เป็นเรื่องของสมถกรรมฐานอีกอย่างหนึ่งฝึกให้จิตมีปัญญาด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างหลวงพ่อนั่งสมาธิมาแต่เด็กนะมันก็เคยชินพอท่านบอกให้ดูจิตเราก็ไปดูเพื่อจะให้จิตมันนิ่งให้ว่างจากที่เรียนจากท่าน3 เดือนนะมาทำจิตให้นิ่งๆว่างๆอยู่ไปส่งกันบ้านท่านบอกว่าผิดแล้วท่านให้ไปดูจิตจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งเราไปฝึกซะจนมันนิ่งๆว่างๆไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งผิดแล้วท่านว่าอย่างนี้นะผิดแล้วไปทำใหม่ไปดูใหม่ท่านบอกไม่ได้ไปทำนะท่านบอกผิดแล้วไปดูใหม่กลับมาดูในขนาดได้กุญแจมานะยังไขไม่เป็นเลยได้กุญแจมาแล้วก็คือเรียนเข้ามาที่จิตนี่แหละแล้วจะเข้าใจพระไตรปิฎกทั้งหมดหลวงปู่ดูลท่านบอกเลยว่าธรรมะ84,000พระธรรมขันธ์ก็คือสิ่งที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเนี่ยธรรมะ84,000พระธรรมขันธ์เนี่ยออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นเองจิตที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกรุ่นพุทธกาลนะเหมือนในพระไตรปิฎกนะมีทั้งคำสอนของพระพุทธเจ้ามีทั้งคำสอนของพระสาวกในรุ่นนั้นไม่ได้มีแต่ของพระพุทธเจ้าล้วนๆแต่ว่าถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องเพราะท่านเหล่านั้นท่านภาวนาพ้นทุกข์ไปหมดแล้วอย่างคนไปวิจารณ์คำสอนเชื่อได้แต่ของพระพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกอะไรก็ไม่เอาอะไรเงี้ยไปวิจารณ์สิ่งที่เกินภูมิตัวเองยังทำไม่ได้อย่างท่านพ้นทุกข์กันไปหมดแล้วเราไม่พ้นเรายังมีกิเลสอะไรเงี้ยเราไปว่าของท่านไม่ดีไม่ได้นั้นธรรมะมีตั้งเยอะตั้งแยะนะรู้แล้วว่าจะต้องเรียนลงที่จิตแต่เรียกว่าได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้วยังไขไม่เป็นอีกเปิดตู้ไม่เป็นเลยครูบาอาจารย์ท่านเคยสอน
ว่าให้ไปดูเอาให้ไปเห็นเอาดูจิตเอาเห็นจิตเอาเห็นมันทำงานเห็นมันแสดงไตรลักษณ์นี่เลยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะก็จะเห็นจิตมันแสดงไตรลักษณ์ตลอดเวลาเพราะตามองเห็นตาเห็นรูปนี้น่าพอใจนะจิตก็ยินดีขึ้นมายินดีติดอกติดใจอยากให้รูปนี้อยู่นานๆพอรูปนี้หายไปก็เสียดายเศร้าโศกอยากให้รูปนั้นกลับมาอยากให้ได้รูปอันนั้นมาตรงที่อยากให้ได้มานี่เรียกว่ากามตัณหาตรงที่อยากให้มันอยู่ถาวรเรียกว่าภวตัณหาบางทีเห็นรูปที่ไม่พอใจอยากให้มันหมดไปสิ้นไปตรงที่อยากให้หมดไปสิ้นไปเรียกวิภวตัณหามีตัณหาเกิดขึ้นนะใจก็จะดิ้นรนตรงเนี้ยอภิสังขารมารจะทำงานได้เต็มที่เลยตรงที่ใจมันดิ้นนั่นแหละไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาคือตัวกิเลสก็ผลักดันให้เกิดภพดิ้นรนกิเลสมารก็ผลักดันให้อภิสังขารมารทำงานสุดท้ายก็จมลงไปในความทุกข์ตายไปกับความทุกข์ภพอันนั้นภพเล็กๆนั้นตายไปในความทุกข์นี่เราเฝ้ารู้เฝ้าดูนะจิตใจของเราเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญที่เราจะไขตู้พระไตรปิฎกแล้วก็รู้วิธีที่จะไขตู้อันนี้ก็คือรู้อย่างที่จิตใจมันเป็นตามองเห็นรูปจิตยินดียินร้ายรู้ทันหูได้ยินเสียงจิตยินดียินร้ายรู้ทันจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตเกิดความยินดียินร้ายเกิดขึ้นมีสติรู้ทันไปเพราะฉะนั้นเราเฝ้ารู้ทันจิตใจของตัวเองไปเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็โลภเดี๋ยวมันก็โกรธเดี๋ยวมันก็หลงเดี๋ยวมันฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันหดหู่เนี่ยมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเฝ้ารู้เฝ้าดูนานๆไปนะเราอย่าไปแทรกแซงนะบางคนดูอย่างนี้แหละก็เข้าใจธรรมะขึ้นมาบางคนจิตมันชอบของละเอียดชอบรู้อะไรลึกซึ้งมากมายตาเห็นรูปแทนที่จะเห็นว่าจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วยังไม่เห็นตรงนั้นจะเห็นว่าพอมีตากระทบรูปมีความสะเทือนเกิดขึ้นกลางอกนะมันไหวสะเทือนขึ้นมากลางอกหูได้ยินเสียงก็เห็นความไหวสะเทือนเกิดขึ้นกลางอกจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดก็เกิดความไหวสะเทือนขึ้นในอกขึ้นอยู่ตรงนี้สะเทือนขึ้นมาเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะอันนี้เป็นพวกที่ปฏิบัติอย่างละเอียดก็จะเห็นเลยว่าไอ้ตรงที่จิตมันกระทบอารมณ์แล้วมันสะเทือนขึ้นมาเนี่ยมันทุกข์นะไม่มีอะไรเลยกระทบอารมณ์ที่ดีจิตก็กระเทือนกระทบอารมณ์ที่เลวจิตก็กระเทือนที่จริงตัวนี้ไม่ใช่จิตหรอกตัวนี้เป็นตัวสังขารเป็นความปรุงของจิตกระเทือนขึ้นมาไหวขึ้นมาหมุนติ้วติ้วติ้วขึ้นมาวัฏฏะสังสารวัฏฏะสงสารหมุนอยู่ตรงนี้อันนี้พวกที่ภาวนาจิตมีสมาธิมากๆแล้วมาดูจิตดูใจไม่เห็นมันไหวอยู่กลางอกนะบางคนเห็นมันไหวก็เพื่อมนะบางคนเห็นมันหมุนติ้ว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 อยู่ก็แล้วแต่จะเห็นแต่ถ้าเห็นแบบนี้มันก็จะเห็นจิตนี้มันทุกข์จะรู้สึกเลยจิตนี้มันกระทบอารมณ์นะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบทีไรไม่ว่าอารมณ์จะดีหรืออารมณ์จะเลวนะจิตก็กระเทือนตรงที่จิตกระเทือนนะจิตเป็นทุกข์นี่เห็นนะนี่ถ้าไม่เห็นตรงนี้ก็ไม่เป็นไรก็เห็นแค่ว่าจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตไม่สุขไม่ทุกข์เกิดแล้วก็ดับจิตโลภเกิดแล้วก็ดับจิตไม่โลภเกิดแล้วก็ดับจิตโกรธจิตไม่โกรธจิตหลงจิตไม่หลงเกิดแล้วก็ดับจิตฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับจิตหดหู่เกิดแล้วก็ดับดูอย่างนี้ก็ได้ดูอย่างนี้หยาบหน่อยนะถ้าดูจนเห็นความไหวในอกเนี่ยดูละเอียด
ธรรมะที่หยาบหรือธรรมะที่ละเอียดสอนธรรมะอันเดียวกันคือสอนไตรลักษณ์เหมือนกันงั้นไม่จำเป็นว่าเราเห็นตรงนี้แล้วจะต้องทุกคนจะต้องเห็นบางคนไม่เห็นหรอกบางคนเห็นถ้าทำสมาธิเยอะๆนะมันจะเห็นว่าทำสมาธิเยอะๆแล้วมันเห็นจิตมันทำงานขึ้นมาเนี่ยสังขารมันปรุงแล้วจะเห็นทุกข์เพราะฉะนั้นมันจะพ้นไปนะพวกที่ชำนาญในสมาธิเก่งในเรื่องของสมาธินะเวลาหลุดพ้นนะจะหลุดพ้นด้วยการเห็นทุกข์เรียกว่าอปนิหิตาวิโมกข์เนี่ยมันมีเหตุมีผลทั้งสิ้นนะในตำราเขาก็พูดนะวิโมกข์หรือวิมุตติมีสามใช่ไหมอนิมิตตวิโมกข์อนิมิตตวิมุตติอปนิหิตะแล้วก็สุญญตะสุญญตะเนี่ยพวกปัญญากล้าจะเห็นสุญญตาเห็นว่างไปนะพวกทรงสมาธิก็จะเห็นทุกข์มันทุกข์ยังไงทุกข์อย่างนี้แหละมันหมุนติ้ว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 ไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยน่าสงสารเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งเราก็จะพ้นจากบ่วงของมารเครื่องล่อของมารก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแหละหรือกามธรรมคือเรื่องราวเกี่ยวกับกามคุณอารมณ์จะเป็นเรื่องที่คิดเอานะนั่นก็เป็นกามธรรมเป็นกามเหมือนกันก็ต้องอดทนนะไหนๆชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ไม่บ้าใบ้บอดหนวกมนุษย์บางคนเกิดมาไม่ได้เกิดด้วยจิตที่เป็นกุศลเต็มร้อยนะเกิดด้วยจิตซึ่งเป็นกุศลที่อ่อนๆนะสันติรณะนะเป็นวิบากอย่างหนึ่งนะละเอียดเกินไปเดี๋ยวเวียนหัวนะเพราะฉะนั้นบางคนนะเกิดมาบ้าใบ้บอดหนวกไปนะบางคนเกิดมาไม่บ้าใบ้บอดหนวกอะแต่ไม่มีปัญญาหลงลูกเดียวเลยพวกหลงโลกทั้งหลายนี่แหละเกิดมาโดยไม่ประกอบด้วยอโมหะก็หลงโลกเพลินอยู่กับโลกเดี๋ยวก็กลับลงไปอีกเวียนอยู่งั้นขึ้นลงอยู่งั้นแหวกวัฏฏะออกไปไม่ได้เพราะว่าหลงโลกติดโลกอยู่นี่พวกเราไม่ได้หลงโลกอย่างนั้นนะเราศรัทธาเราได้พบพุทธศาสนาเรามีศรัทธาที่จะปฏิบัติเราได้ฟังธรรมภาคปฏิบัติก็เหลืออันเดียวลงมือปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนั่นแหละตื่นนอนมานะพอคิดถึงการปฏิบัติปุ๊บจิตเริ่มทำงานแล้วรู้ทันเลยส่วนพวกที่ไม่ได้ชอบปฏิบัติจริงๆนะตื่นมานี่มันจะไปคิดเรื่องอื่นไม่คิดเรื่องปฏิบัติหรอกอันนี้เราจะวัดตัวเองได้เลยนะว่าเราสนใจการปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนถ้าตื่นมาคิดจะปฏิบัติไงดีวันนี้เนี่ยอย่างนี้เคยชินที่จะปฏิบัติแล้วถ้าตื่นมาคิดเรื่องอื่นไปเรื่อยๆพวกนี้ยังไม่เคยชินที่จะปฏิบัติอย่างอีกนานนี่ตรงที่เราตื่นมาแล้วเราคิดถึงการปฏิบัติเนี่ยมันเคยปฏิบัติผิดยังไงมันจะไหลไปตรงนั้นนะต้องใช้ความสังเกตอีกลีลามันเยอะนะเราใช้ความสังเกตเอากิเลสมันทนสติทนปัญญาไม่ได้หรอกซักฟอกมันเข้าไปเรื่อยๆนะสุดท้ายมันก็ถูกล้างออกไปจากจิตจากใจนั่นแหละถ้ายอมมันจมอยู่กับมันก็ไม่มีทางรอดหรอกไปไม่รอดเป็นคนแล้วที่เคยภาวนานะกลับไปเป็นสัตว์ก็มีนะอย่านึกว่าภาวนาแล้วไม่เป็นสัตว์แล้วเดี๋ยวไล่แมงวีก่อนจะเข้าตาเมื่อก่อนเคยเล่าให้ฟังนะหลวงพ่อมีหมาตัวหนึ่งไปเก็บมาจากจุฬาเอามาเลี้ยงไว้หมาตัวนี้ใจดีมีศีลหลายข้อหมาตัวนี้ไม่กัดไม่ทำร้ายกระทั่งแมวเข้ามาในบ้านก็ไม่ไล่ไม่กัด
างทีมีสัตว์อื่นนะมีนกมีอะไรเงี้ยหรือแมวอื่นมากินอาหารในจานของมันนะมันก็ปล่อยให้กินพอเข้าไปแล้วมันถึงจะลงมือกินเนี่ยนอกจากมันไม่ทำร้ายสัตว์อื่นนะมันยังรู้จักทำทานนะสละหมาตัวนี้ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ค่อยเห่าหมาบางตัวเห่าเก่งใช่ไหมเห็นใบไม้ไหวก็เห่าแล้วเห็นพระจันทร์สว่างก็เห่าแล้วหอนเลยบางทีทำให้คนกลัวเลยนะหมาไม่กลัวแต่คนกลัวเพราะหมาไม่ได้คิดเรื่องผีคนคิดนะหมาตัวเนี้ยไม่เห่าไม่หอนเงียบๆยกเว้นจำเป็นจริงๆยังมีคนบุกเข้ามาในบ้านอะไรก็จะเห่าเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้เพราะฉะนั้นหมาตัวนี้ไม่มีมุสาวาทนะไม่มีปาณาติบาตไม่มีมุสาวาทนะแล้วไม่ขโมยของนะไม่ขโมยของอะไรเลยอาหารตั้งไว้นี่นะอยากกินนะเป็นน้ำลายไหลก็ไม่เอาเราต้องเอามาให้ใส่จานของเขาเขาถึงจะกินเห็นไหมของก็ไม่ขโมยมีศีลนะมีอาทินนาทานนะอาทินนาทานนาเวรมณีนะมียกเว้นนะแล้วก็หมาตัวนี้ไม่เคยกินเหล้านะไม่เคยสูบบุหรี่ด้วยนะไม่สูบฝิ่นไม่สูบกัญชานะก็หมาตัวนี้ไม่ผิดศีลข้อห้านะส่วนศีลข้อสามนั้นรับรองไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นตลอดมันไปยุ่งกับสามีของหมาตัวอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่รู้นะเพราะหมามันไม่มีระบบผัวเดียวเมียเดียวอะไรเงี้ยถ้าสัตว์บางชนิดมีอย่างนกบางอย่างเนี่ยผัวเดียวเมียเดียวในหมามันไม่เป็นไอ้หมาตัวนี้เราไม่รู้หรอกบางทีออกนอกบ้านไปนะไปท้องกับใครมาเราไม่รู้มันเคยออกลูกเหมือนกันหมาตัวนี้มันก็อยู่ไปจนแก่นะแล้วเสร็จแล้วตอนมันจะตายนะมันนอนตาแป้วเลยนะนอนสติดีอ่ะเราเห็นแล้วโอ้น่านับถือฮะสติดีร่างกายมีทุกขเวทนาตามธรรมชาติเวลาจะตายร่างกายมีทุกขเวทนาแต่มันมีสติมันรู้เนื้อรู้ตัวนะตายไปด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวหลวงพ่อก็มาเดาเอานะทำไมหมามันทำได้ปะมันไม่ได้เรียนกรรมฐานซะหน่อยเลยทำไมมันมีสติได้ทำไมมันรู้จักรักษาศีลมันมีได้เพราะมันเคยมีจะคิดอย่างนี้นะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ละมันคงเคยเป็นคนนะเป็นคนซึ่งมีศีลมีธรรมแต่ตอนตายพลาดตายไปด้วยจิตที่เป็นอกุศลแล้วมาเกิดเป็นหมาแต่หมาตัวนี้เป็นสัตว์อยู่ไม่นานนะของเก่าที่เคยภาวนามาดีอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตายแล้วก็น่าจะไปดีนะตายไปด้วยความมีสติแต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกส่วนใหญ่ตายไปด้วยโมหะอีกก็กลับไปเป็นสัตว์อย่างเดิมอีกนะงั้นวัฏฏะน่ากลัวนะเวลาลงเนี่ยลงง่ายนะพลาดไปชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้นเองตรงที่จุติจิตมันเกิดนะก่อนจุติจิตเกิดนะมันจะมีช่วงหนึ่งนะมันจะมีนิมิตเกิดขึ้นช่วงนี้แหละเราเลือกไม่ได้ว่านิมิตดีหรือนิมิตเลวจะเกิดมันเหมือนเราเลือกความฝันไม่ได้ตอนจะตายมันจะเหมือนฝันขึ้นมาก่อนนะจะมีนิมิตเกิดขึ้นแล้วจุติจิตจิตดวงสุดท้ายก็ดับลงนะเกิดจิตดวงใหม่ขึ้นมาในภพใหม่ก็รับสืบช่วงบุญกรรมสภาวะก่อนที่มันจะตายมันเป็นยังไงเกิดมาใหม่มันเป็นอย่างนั้นอีกเดี๋ยวต้องมาพัฒนาเอากว่าจะขึ้นมาได้ไม่ใช่ง่ายไหมเงื่อนไขเยอะแยะเลยกว่าจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์กว่าจะเจอพุทธศาสนากว่าจะมีศรัทธากว่าจะจับกุญแจของการเล่าเรียนได้การปฏิบัติ
กว่าจะปฏิบัติแล้วเอาจริงเอาจังจนพ้นได้เงื่อนไขมันมีเยอะนะมีคำว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้มีเงื่อนไขมากมายนะกว่าจะพ้นทุกข์ได้คนหนึ่งคนหนึ่งเพราะงั้นคนที่พ้นทุกข์ได้จริงๆก็เลยมีไม่มากอ่ะกระทั่งชาวพุทธจริงๆยังมีไม่มากเลยชาวพุทธที่ลงมือจริงๆยิ่งน้อยใหญ่ชาวพุทธเราเป็นคนส่วนน้อยอยู่แล้วละคนส่วนใหญ่ในเมืองไทยเงี้ยบอกว่าเป็นพุทธเป็นแต่ปากแหละถ้ายังกินเหล้าอยู่มันก็ไม่ใช่หรอกนะยังทำอะไรไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่หรอกนับถือพระพุทธเจ้าถามว่านับถือยังไงก็ตะเวนไปไหว้พระพุทธรูปวัดโน้นวัดนี้อันนี้ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้านี่นับถือพระแบบเทวรูปไปขอโชคขอลาภอะไรเงี้ยนี่เขาก็ยังไม่ใช่นะไม่ใช่ชาวพุทธแท้ๆหรอกยังมีความไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจอะไรไม่ใจกฎแห่งกรรมอย่างไปขอโชคลาภเงี้ยขอกันได้หรือถ้าขอได้ในโลกนี้ไม่มีคนจนหรอกไม่ต้องเรียนเศรษฐศาสตร์วิชานี้ไม่จำเป็นเลยเพราะทุกคนไปขอจุดธูปขอนางตะเคียนที่แล้วรวยทุกคนอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเรียนเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมชาวพุทธมันต้องมีเหตุมีผลนะอย่างงมงายเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อว่าการกระทำมีผลเชื่อนี้เรียกว่ากริยาการกระทำเนี่ยมีผลแล้วมีผลเป็นยังไงมีผลไปตามกฎแห่งกรรมเป็นกรรมวาทีเป็นกริยาวาทีแล้วก็เชื่อมั่นว่าเราจะต้องเพียรด้วยตัวของเราเองมีวิริยะวาทีเนี่ยเราถึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้งั้นที่ลงทะเบียนเป็นชาวพุทธนะมีน้อยหรอกที่เป็นชาวพุทธจริงๆถ้าเป็นชาวพุทธแล้วที่ลงมือศึกษาลงมือปฏิบัติทำให้สมควรแก่ทำก็น้อยมากอีกงั้นในเมื่อเรามีโอกาสแล้วนะอย่าทิ้งโอกาสนี้ให้สูญเปล่าไปวันๆหมกมุ่นแต่เรื่องของโลกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยเรื่องแย่งชิงทรัพย์สมบัติแย่งมรดกเรื่องอะไรเงี้ยเรารู้สึกเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเหลือเกินมีเงินเยอะๆนะมันกินได้หมดไหมบางคนมีเงินเป็นหมื่นล้านอะไรเงี้ยมันก็กินไม่หมดอ่ะแล้วทำไมอยากไม่อยากไม่รู้จักหยุดนะอยากไปเรื่อยไม่มีเวลาที่จะพัฒนาใจตัวเองบางทีก็ห่วงคนอื่นนะไม่ห่วงตัวเองห่วงคนอื่นห่วงลูกห่วงเมียห่วงโน้นห่วงนี่อะไรไปเรื่อยๆที่ห่วงไม่ใช่ห่วงอย่างเดียวนะมีห่วงด้วยถ้าห่วงนี่ทุกข์ละทุกข์หนักเลยห่วงก็ทุกข์อยู่แล้วละน่าสงสารนะจริงๆสัตว์โลกน่าสงสารมากๆเลยพระพุทธเจ้าท่านก็พยายามบอกครูบาอาจารย์ท่านก็พยายามบอกเส้นทางที่จะเอาตัวรอดคนที่ตัดใจให้เด็ดขาดทิ้งเครื่องพลุงพลังที่จะเอาตัวให้รอดจริงๆก็มีไม่มากเท่าไหร่นี่บางคนมีโอกาสดีแล้วนะก็ยังย้อนกลับไปวุ่นวายอย่างเรื่องกามเนี่ยไม่ใช่เรื่องเซ็กส์เรื่องเดียวนะกามละเอียดนะมีกามมาสั่งโยกใจผูกพันอยู่กับกามค่อยๆเรียนไปนะอะไรที่เราติดเราคล้องเรารู้ทันก็ค่อยๆลดค่อยๆละไปเอาตัวไปจากที่สกปรกไปสู่ที่สะอาดที่มอมแมมไปสู่ที่หมดจดฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ดีขึ้นถ้าเราไม่ลงมือทำยังไงก็เลวลงเพราะธรรมชาติของจิตไหลลงต่ำจะขึ้นสูงขึ้นมาเนี่ยต้องอดทนต้องภาคเพียรฝึกทำอะไรไม่ได้จริงๆถือศีล5ให้ได้ก็พอละสำคัญที่สุดเลยถือศีล5ได้ยังมีโอกาสกลับมาเป็นมนุษย์ที่จะมาพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองต่อไป
นี่ถ้าเราภาวนาได้มากกว่านั้นก็ยิ่งดีเป็นกำไรของชีวิตแล้ววันหนึ่งเราจะได้พ้นจากมารสักทีนะมารข้างนอกไม่น่ากลัวเท่ามารของตัวเองนั่นแหละค่อยๆฝึกไปวันนี้สมควรแก่เวลานะเอาเท่านี้ก่อน